กลงมันจะไปกันยังไงประเทศเราควรจะยึดหลักอะไรที่มีคนเตือนคุณยิ่งชีพคุณผลิตว่าระวังติดคุกเนี่ยผมก็ไปหาดูมาตรานะว่าจะผิดมาตราไหนครับได้ยินว่าท่านตรียุติธรรมจะให้ดีเอสไอไปร้องกองปราบครับซึ่งก็แปลกอยู่นะเพราะดีเอสไอก็เป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนอยู่แล้วอย่างอะไรที่เขาเห็นว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทเขาไปฟ้องกันแล้วใช่ไหมคะคุณผลิตคุณยิ่งชีพก็โดนกันไปแล้วคนละหลายคดีแต่อันที่ยังไม่ฟ้องแต่ขู่ว่าจะฟ้องเนี่ยทรงมันก็คือว่าอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกอะถาม AI ก่อนแล้วถามนักกฎหมายก่อนแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะเข้าข้อไหนดีก็เลยขู่เอาไว้ก่อนหลังจากที่ไอรอออกมาเปิดข้อมูลการโทรศัพท์ก่อนผมเอาประเด็นนี้ก่อนนะคุณช่อนะข้อมูลการโทรศัพท์ของผู้สมัครสวที่มีการโทรหา2พี่น้องปริศนานันทกุลทั้งคู่ก็ออกมาตอบกลับทันทีและตั้งคำถามเหมือนกันว่าไอ้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยออกมาเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่กระทั่งเมื่อวานนี้ฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ท่านเป็นข้อมายืนยันเองนะว่าเป็นข้อมูลจริงมันอยู่ในสำนวนของ DSI และบอกว่าจะเอาผิดคนที่เอาข้อมูลออกมาเผยแพร่และยังบอกอีกว่าเอกสารที่หลุดออกมานี้เกิดจากการตรวจสอบในสมัยของรัฐมนตรียุติธรรมคนก่อนแม่มีการพาดพิงไปถึงท่านก่อนนะฮะเอาตรงๆง่ายๆคือคุณทวีสอดส่องแหละครับแต่ล่าสุดฮะคุณเป๋ายิ่งชีพให้สัมภาษณ์ในรายการ The Politics ของมติชนเมื่อวานนี้บอกว่าข้อมูลสำนวนนี้มันไม่ได้รั่วมาจากยุคก่อนท่านรุตพลนะครับเพราะตนเองได้ข้อมูลนี้มาช่วงปีนี้ก็คือปี 69เอาอย่างนี้ถามมุมมองของนักกฎหมายแล้วก็แน่นอนฮะนักเคลื่อนไหวอย่างนี้ครับมุมของนักกฎหมายครับอาจารย์ปริญญาการเอาข้อมูลในสำนวนออกมาเผยแพร่นี้ผิดไหมฮะเอาตรงไปตรงมาเลยฮะอาจารย์คือที่มีคนเตือนคุณยิ่งชีพคุณผลิตว่าระวังติดคุกเนี่ยผมก็ไปหาดูมาตรานะว่าจะผิดมาตราไหนนะครับได้ยินว่าท่านตรียุติธรรมจะให้ดีเอสไอไปร้องกองปราบซึ่งก็แปลกอยู่นะเพราะดีเอสไอก็เป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนอยู่แล้วนะครับไปร้องกองปราบทีนี้ผมคิดว่าเท่าที่หาดูแล้วก็ปรึกษานักกฎหมายนะที่เชี่ยวชาญกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับไม่ปรากฏว่ามีมาตราไหนนะที่จะเอาผิดนะครับกับคุณยิ่งชีพหรือคุณผลิตทีนี้มันมี2 ส่วนนะคุณทิมคือส่วนของคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้าใจว่าอาจจะอยู่ในชุด26คือชุดสืบสวนไต่สวนคนเนี้ยเอามาเปิดเผยเนี่ยผิดไหมอันนี้อันที่1อันที่2แล้วคนที่ได้มาเปิดเผยต่อซึ่งไม่เจ้าหน้าที่เนี่ยผิดหรือเปล่าเอาอันหลังก่อนอันหลังเนี่ยผมยังหามาตราไม่เจอว่าจะผิดยังไงนะครับมันมีมาตราความผิดฐานเปิดเผยความลับนะครับอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับซึ่งมันก็มีแต่เนี่ยเปิดผนึกเอาจดหมายโทรเลขเอกสารใดปิดผนึกไปเปิดเผยนะครับหรือความลับของผู้อื่นนะครับที่เขาประกอบอาชีพเป็นแพทย์เภสัชคนจำหน่ายยาพดุงครรภ์นักบวชหมอความผู้สอบบัญชีซึ่งมันก็ไม่เข้าอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยผมหามาตราไม่เจอก็อยากทราบเหมือนกันว่าถ้าจะเอาผิดคุณยิ่งชีพเนี่ยจะมาตราไหนนี่อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่กับคุณยิ่งชีพนะเอาเรื่องของหลักกฎหมายเนี่ยจะเอาใครมาติดคุกเนี่ยต้องมีความผิดว่าผิดมาตราไหนกฎหมายอะไรผมยังหาไม่เจอนะครับส่วนเจ้าหน้าที่กกตหรืออาจจะเป็น DSI ก็ไม่ทราบได้เพราะชุดแรกชุด26เขาประกอบด้วยกกตกับทาง DSI อันนี้มีมาตราครับที่ผิดได้นะครับคือมาตรา164ประมวลกฎหมายอาญานะครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานรู้หรืออาจรู้ความลับในราชการกระทำโดยประการใดๆอันมิชอบด้วยหน้าที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับเนี่ยต้องรอโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน100,000 บาทอาจจะผิดมาตรานี้ได้ใช่ทีนี้ประเด็นคือต้องตีความนะครับว่าอันนี้เป็นความลับในราชการใช่ไหมทีนี้คำถามคือเอกสารเนี่ยของชุด26เนี่ยที่ในคลิปเนี่ยเป็นตั้งๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีเป็นพันหน้าเป็นหมื่นหน้าเนี่ยนะครับคำถามคือว่าเป็นความลับทางราชการไหมมันจะเป็นถึงแค่กกต.ลงมติกกต.ลงมติปุ๊บเนี่ยนะครับเอกสารตัวนี้เนี่ยไปขอเปิดเผยก็ต้องเปิดเผยคุณทิมผมเปรียบเทียบนะครับกับคดีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเรื่องนาฬิกาหรูคนไปขอดูกกต.ปปช.ไม่ยอมให้เปิดนะครับก็ไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองสั่งให้เปิดก็ไม่เปิดอีกสู้จนถึงศาลปกครองสูงสุดสั่งให้เปิดก็ยังส่งออกมาเป็นตัวดำๆคาดไว้หมดสุดท้ายก็ไปร้องศาลอาญาศาลอาญาก็พิพากษาจำคุก2 ปีนะครับเราเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลไว้ง่ายคือถ้าหากว่ากระบวนการเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย
มันจะกลายเป็นเอกสารที่ต้องเปิดเผยอยู่แล้ว ครับ ในขณะนี้ทำไมห้ามเปิดเผย เพราะเขากลัวว่าถ้าเปิดเผยไปก่อนมันก็มารบกวนกระบวนการหรือเปล่า เช่นผู้ต้องหาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะมีการไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน หรือถ้าผิดมากอาจจะหนีสมมติ หรืออาจจะมีการไปวิ่งเต้นกับผู้มีหน้าที่ในชั้นต่อมาเขาในระหว่างเนี้ก็ถือว่ายังไม่เปิดเผยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามกกตลงมติปุ๊บสมมุติว่าเป็น 28 สมมตินะสมมติ เพราะว่าไม่ใช่วันศุกร์นี้แล้วนี่ ฮะ ไม่รู้ใครปล่อยข่าว ไม่รู้ วันศุกร์นี้ ไม่รู้อาจารย์ รายการนี้ก็คงจะเพราะว่าเนี่ยเห็นว่าจะลงมติวันศุกร์ก็เลยจัดซะวันนี้เลย เมื่อวานนี้ก็ไปดอกนึงแล้วก็บอกให้ เข้าใจว่าจะเป็นอาทิตย์หน้า แต่ว่าอาทิตย์หน้าคงจะ โอเค ก็มีหลายเรื่องนะแต่ประเด็นเพราะจะมีเรื่องสารรัฐธรรมนูญเรื่องบาร์โค้ดอีกแต่ประเด็นของเรื่องคือ ถ้ากกตลงมติเมื่อไหร่ ฮะ ลงมติอย่างไรอีกเรื่องนะลงมติปุ๊บเนี่ย ฮะ เอกสารนี้จะกลายเป็นเอกสารที่ต้องเปิดเผยฉะนั้นเนี่ย ซึ่งทุกคก็เข้าถึงได้ มันก็มีประเด็นอะว่ามันนับเป็นความลับไหมแต่ตอนนี้ถือว่ายังเป็นความลับอยู่ก็อาจจะผิดมาตรานี้แต่ โอเค คำถามคือแล้วใครเป็นคนให้คุณยิ่งชีพให้คุณผลิต คุณ สมมุติว่าเขาเอามาวางไว้หน้าบ้าน ไม่รู้ใครให้อย่างนี้ก็หาตัวไม่เจอเพราะตัวคนเอามารับต่อเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่องค์ประกอบความผิด ผมยังหาไม่เจอนะครับ คนที่บอกว่าคุณยิ่งชีพติดคุกแน่เนี่ยย้ำอีกทีนะ เห็นด้วยเห็นต่างอีกเรื่องนะ โอเค แต่ว่าความผิดจะเอาคนติดคุกมันต้องมีมาตราว่าผิดผมยังหาไม่เจอ ตอนนี้อาจารย์ยังหาไม่เจอไม่รู้คุณช่อหาเจอป่ะ คือดิฉันจะไปเถียงอะไรกับนักกฎหมายนะคะ แต่ดิฉันเนี่ยเป็นนักการเมือง ครับ ฟังความเห็นทางกฎหมายไปแล้ว อ่า ฟังคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญกฎหมายแต่เชี่ยวชาญการดูทรงนักการเมือง ดูทรงดูทรง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะดิฉันคิดว่าข้อแรกเอาเมื่อสักครู่เราพูดถึงกำหนดการของกกตที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดิ้นได้นะคะถ้าให้ดูทรงนะคะทรงมันดูออกง่ายมากค่ะ ว่า โดยปกติเนี่ยกกตเขาประชุมวันจันทร์ ครับ ถูกไหมคะทุกคนก็คาดหมายว่าเป็นวันที่ 31 สิงหาค ครั ม บ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่มันครบกำหนดของการพิจารณา ครับ พอดีมันก็จะลงวันที่ 31 สิงหาคม วันจันทร์ที่ วันจันทร์นะคะ แต่อยู่ๆในสัปดาห์เนี้ย อืม ก็มีข่าวออกมารายงานข่าวกล่าวว่านะคะ รายงานข่าว ว่าจะมีการลงมติกันในวันศุกร์นี้เลยนะคะทางเราก็ดูทรงกันออกว่าเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นในวันศุกร์ทั้งที่โดยปกติมันจะเกิดขึ้นในวันอื่นเนี่ยมันมีเหตุเป็นไปได้ประการเดียวก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นจะทุเรศมาก เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยพอความทุเรศเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันติดเสาร์อาทิตย์พอเป็นเสาร์อาทิตย์ช่วงข่าวมันจะน้อยเลยรายการคุณพินเนี่ยมันก็ไม่มีวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าคุณมีจันทร์ถึงศุกร์ ครับ ใช่ไหมคะมันก็จะงดเว้นการด่ารัฐบาล หรือด่าผู้เกี่ยวข้อง หรือด่าผู้ที่ลงมติเนี่ยไปได้ 2 วัน แน่นอนมันมีช่วงข่าว แต่คนเนี่ยจะดูน้อยลงอย่างมีนัยสำนึกออกไหมช่วงข่าวเสาร์อาทิตย์อะมันเรตติ้งไม่ดีเท่า ลด impact ถูก ข ต้ อ อง งความรุนแรงของข่าว ที่สำคัญถ้ามันเกิดขึ้นในวันจันทร์วันอังคารมีอะไรคะ ครม.ประชุมสภา วันอังคารเนี่ยแล้วครม.กี่คนที่อยู่ใน 229 เพียบนะคะ เพราะฉะนั้นวันอังคารนี่คนที่ครม.โดนปิ้งย่างแน่นอน ถ้ามติมันลงมาวันจันทร์แล้วมันทุเรศ ฮะ ถูกไหมคะ ฮะ พอลงกันว่าจะเป็นวันศุกร์เนี่ยมัน ครั ก็ บ มองออกแล้วว่าสงสัยทรงมันจะไปในทางว่าไม่ส่งฟ้องทั้งหมด มันก็เลยจะต้องมาวันศุกร์เพราะว่าถ้ามันไปลงกันวันจันทร์เดี๋ยวที่ครม.เขาจะเดือดร้อนในวันอังคารจะโดนนักข่าวไปรุม แล้วใครเป็นคนบอกจะปล่อยวันศุกร์อ่ะเพราะกกตบอกว่าเราไม่เคยพูดนะเราเลยออกหนังสือต้องยืนยันว่าที่ แต่ว่า เป็นความจริง กกตเนี่ยก็น่าจะมีโซเชียลมีเดียกันทุกคน ข่าวว่ามันจะมีมติวันศุกร์เนี่ยมันมีมากี่วันแล้วคุณทินทำไมถึงมาบอกเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในวันศุกร์แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในวันจันทร์หรือเปล่านะวันจันทร์เป็นแค่วันประชุมปกติของเขาเฉยๆเพราะฉะนั้นที่คิดว่านาทีนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าเดิมที่จะไปตามธงเดิมแล้วว่าจะไม่ส่งฟ้องใครเลย อันนี้ยืนยันนะความคิดเห็นส่วนตัวดูทรงว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่ทีเนี้ยกระแสมันแรงจัด เพราะว่าทางคุณยิ่งชีพกับคุณผลิตเนี่ย ครับ เขาเปิดไม่หยุดแล้วตัวที่เปิดมาล่าสุดเนี่ยมันแรงมาก คือตัวล็อกโทรศัพท์เซลล์ไซต์ต่างๆเนี่ย ครับ มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นที่คิดว่าอาจจะวางแผนลงมติไม่ส่งฟ้องใครเลยวันศุกร์เนี่ยมันเลยไม่สามารถทำได้แล้วหรือเปล่าเกิดความลังเลหรือเปล่านะคะก็เลยดิฉันกลับไปเชื่อไม่แน่ใจนักวิเคราะห์หลายๆท่านเคยพูดไว้นะคะว่าเดี๋ยวสุดท้ายลงทรงไปเลื่อนอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตหนึ่งท่านที่เคยให้ความเห็นไว้ในหลายรายการว่าผมว่าเลื่อนคือมัน เลื่อน ร้ ไป อน ก่อน มันร้อนเกินที่กกตจะลงมติได้ มันลุยไฟเกินไป เพราะว่าทางฝั่งคุณผลิตกับคุณยิ่งชีพเนี่ยที่เขาเปิดมาเนี่ยมันหนักมาก แต่ นะคะ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จะทำให้ข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับ มันก็ชะลอไปก่อน แล้วก็คาดหวังว่าคนไทยลืมง่าย คาดหวังว่า อ๋อเหรอฮะ
ไอติมกับไอรอเนี่ย หมดแรงเนี่ย หมดเลี้ยงกระแสได้ไม่นานหรอก แต่ก็เลี้ยงมาได้ น่าคิด 2 เดือนแล้วนะ อันนี้ แต่ก็ น่าคิด เขาจะคาดหวังแบบนั้น เขาก็คิดว่าเลี้ยงกระแสไปได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวรอซาแล้วเดี๋ยวค่อยไปงุบยิบดิฉันจะไม่พูดแบบนี้เลย ถ้าไม่เกิดเหตุปปชคดีคุณศักดิ์สยาม เห็นไหมคะว่าไม่มีใครทราบเรื่องเลย พอมาทราบเรื่องอีกทีอ้าวยกไปแล้ว ครับ ไม่ส่งฟ้องไปแล้วใช่ไหม ครั คะ บ เขาเรียกว่าอะไรยกคำร้อง ยก ใช่ไหมคะ คำร้องไปแล้ว ยกคำร้องไปแล้วเนี่ยมันเกิดมาแล้วไงเพราะฉะนั้นเราย่อมมีสิทธิ์ที่จะประเมินคาดการณ์ว่าเดี๋ยวจะทำทรงแบบเดียวกันหรือไม่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ดูทรงออกเหมือนกันก็คือ เรื่องที่บอกว่าคุณพริษคุณยิ่งชีพทำผิดกฎหมาย เอานู่นเอานี่ออกมาเปิดเดี๋ยวจะติดคุกเนี่ยที่ฉันพูดตรงๆนะคุณสุภชัยใจสมุทรเนี่ยประกอบอาชีพทนายความมาก่อน ครับ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีช่องใดที่แกร้องได้แกไม่ได้เคยแสดงความลังเลที่จะฟ้อง อือฮึ นะคะเมื่อยังไม่มีการฟ้องแต่มีการรำมวยว่าจะฟ้องเนี่ยก็แปลว่าหาช่องไม่ได้ไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาโปรยออกสื่อหรอกว่ามันผิดมันอาจจะผิดมันจริงหรือไม่จริงไอ้เรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านคอนเฟิร์มให้แล้วว่าเรื่องจริง ครับ สำนวนจริงนะคะ แต่ว่าจะผิดกฎหมายข้อไหนไหมเนี่ยคือถ้าผิดเนี่ยไปฟ้องแล้วค่ะ อย่างอะไรที่เขาเห็นว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทเขาไปฟ้องกันแล้วใช่ไหมคะคุณพริษคุณยิ่งชีพก็โดนกันไปแล้วคนละหลายคดี แต่อันที่ยังไม่ฟ้องแต่ขู่ว่าจะฟ้องเนี่ยทรงมันก็คือว่าอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกอะถาม AI ก่อนแล้วถามนักกฎหมายก่อนแล้ว มันไม่รู้ว่ามันจะเข้าข้อไหนดี ก็เลยขู่เอาไว้ก่อน หรือว่าจริง ๆเขารู้ว่าเข้าข้อไหนแหละ แต่เขาดูทรงก่อนเฮ้ยถ้า ไม่ ถ้าฟ้อง ไม่ ไปเสร็จปุ๊บถ้ามันเกิดเข้า คืออย่างนี้ สู่กระบวนการแล้วมัน ทรงมั จะ นเป็น เกิด แบบนี้ มันจะทำให้แบบว่าพึ่งแตกรังนึกออก ทรงมันเป็น ห แบ ลั่ง บ ไหล นี้ ออกมาขนาด เมื่ นั้น อสักครู่อาจารย์ปริญญาก็พูดเรื่องนี้ไปนิดนึงแล้วให้สังเกตนะ ทรงเขาเนี่ยจะไม่ไปร้องตรงต่อศาลเขาจะไปแจ้งความ เพราะว่าอะไรที่ให้ดิฉันดูทรง อ่ะ ไม่ต้องการให้เรื่องถึงศาล อ่าฮะอ่ะ แต่ว่าต้องการแจ้งให้มันเป็นคดีเอาไว้ก่อน หลาย ๆ อันก็รู้ว่าไม่มีมูลหรือต่อให้ถึงศาลศาลก็ยกหรือว่าศาลก็ไม่ประทับรับฟ้องด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ต้องการให้เรื่องถึงศาลที่จะมีการเรียกพยานหลักฐานด้วย แต่อันนี้คือสแลปโดยแท้ เนี่ยโอ้โหกำ คื ลั อง มัน จะ เสี พู ย ดเล เวย ผม ลา มองมันเป็นสแลปหรือเป มั ล่า นเสียเวลาเพราะว่าพอไปแจ้งความแล้วคุณต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา ฮะ คุณต้องไปพิมพ์มือ คุณต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นหลายประการ แล้วคุณต้องไปแต่ละที่บึงการคุณรู้ไหม ครับ ว่าบึงการไม่มีสนามบิน อืม คุณรู้ไหมว่าต้องนั่งรถ2 ชั่วโมงนะจากสนามบินที่ใกล้ไม่ว่าจะลงอุดรหรือลงหนองคายไปบึงการเนี่ย ครับ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยไปแต่ละที่เนี่ยมันลำบากยากเย็น นี่จึงเป็นทรงของการทำสแลปโดยแท้ ทรงคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ทรงอะไรทรงลุงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ